Realme 10 Pro 5G และ Realme 10 Pro Plus 5G เพิ่งเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้ที่ราคา 11,999 บาทและ 15,999 บาทหลังจากที่ใช้งานมาหลายวันนะคะนี่เป็นมือถือนะระดับหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางที่น่าสนใจที่สุดในปลายปีนี้เลยสิ่งที่ชอบในความที่เป็น Realme นะคะคือเขาเนี่ยไม่กักนะใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะคะจะไปถึงเรื่องของกล้องที่ราคานี้มันทำอะไรได้บ้างวันนี้ค่ะผมจะพามาเจาะลึกกันกับตัวนี้ Realme 10 Pro Plus 5G นะคะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเรามาคุยกันเรื่อง Realme 10 Pro 5G ด้วยเอาจะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยและสิ่งแรกนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าทาง Realme เนี่ยจัดเต็มกับเจ้าเครื่องนี้มากๆเลยเป็นเรื่องของหน้าจอนั่นเองจอตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับพาเนลที่เป็น AMOLED Display ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วฟังดูแบบนี้จะแบบอุ้ยมันก็เหมือนเครื่องอื่นๆหรือเปล่าทุกคนดูนี่นะคุณดูความบางของขอบนะคะที่เขาทำได้ตัวนี้เนี่ยขอบบางมากๆนะคะเพียงแค่ 1.41 มิลเท่านั้นและปกติเนี่ยจะชอบบอกว่าโอ้ขอบมันก็บางดีนะคะแต่ว่าชิ้นมันจะหนาไปหน่อยแต่เครื่องนี้ไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าตรงชิ้นมันด้านล่างตรงนี้บางมากทุกคนดู 2.33 มิลเท่านั้นเองนะคะถ้าเทียบกับมือถือนะเอาเป็นเรือธงเลยตัวนี้ก็ถือว่าทำได้บางกว่าเครื่องอื่นๆนะคะสุดๆไปเลยและสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำได้ดีมากๆเลยทุกคนดูนี่ปึ๊บตัวนี้นะคะ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่120 Hz touch sampling rate เนี่ยอยู่ที่360 Hz ยังไม่พอค่ะใครนะที่ชอบเอาไปดูซีรีส์นะคะหรือว่าเอาไปเล่น Twitter ไปถ่าย Twitter ก่อนนอนเนาะเวลาที่เราดิมแสงลงหรือว่าปิดไฟนะคะตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับโหมด dimming นะจะเป็น 2160 Hz PWM dimming นะคะเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เวลาที่แสงน้อยเนี่ยเราจะสามารถจะดูคอนเทนต์นะคะได้แบบสบายตามากยิ่งขึ้นเนาะเจ้าเครื่องนี้นะคะมาพร้อมกับใบรับรองนะจากทูฟไลแลนด์นะได้รับการรับรองในเยอะแยะมากมายทั้งในเรื่องของฟิกเกอร์ฟรีนะคะแล้วก็ในเรื่องของที่เป็นแบบแสงสีฟ้าต่ำอะไรแบบนี้ด้วยทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าเวลาที่เราใช้จอเนี้ยปลอดภัยแล้วก็สบายตามากๆเดี๋ยวอุ้มเปิด Netflix ให้ดูดีกว่าว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเทสเสียงกันด้วยโอเคเดี๋ยวมาดู Netflix ไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะอันนี้จะเป็นเรโชปกตินะที่อยู่ในแอปเนาะทีนี้ถ้าอุ้มขยายนะคะให้มันเต็มจอนี่พอดีเลยนะก็ไม่ต้องมีการตัดทอนนะคะไม่ว่าจะเป็นบนล่างซ้ายขวานี่ดีมากๆแล้วการแสดงผลของสีสันนะคะอันนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันตัวนี้เนี่ยแสดงผลสีสันเนี่ยได้ 1.07 พันล้านสีนะคะเป็น10 bit color ด้วยเดี๋ยวจะมาเปิดเสียงให้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างฟังกันได้เลย네가 서촌에서 궁으로 돌아왔을 때 말이다. เสียงองค์รัชทายาทกระหึ่มมากนะทุกคน 그리 좋더라. แล้วก็เรียกว่าไงเนี่ยอันเนี้ยเปิดเต็ม 100% แล้วใช่ป่ะเสียงเป็นสเตอริโอนะคะซ้ายขวาแต่อุ้มยังสามารถกดขึ้นได้อีกนะเป็น 200% นะคะอันนี้คือ Ultra Volume Mode เสียงดังมากทุกคนเพลินนะอันนี้คือเหมาะสำหรับคนจะเอาไปดูซีรีส์เอาไปดูพวกแบบหนังในมือถือนะคือพอมันอัพนะคะเสียงได้อีกเลเวลหนึ่งมันก็จะดังแล้วก็กระหึ่มกว่าเดิมนั่นเองนะนี่สำหรับอุ้มเองเนี่ยที่ชอบดูหนังอยู่แล้วนะคะก็ประทับใจตรงนี้มากๆเลยและนอกจากคุณภาพเสียงที่ดีนะคะหน้าจอที่แจ่มแล้วมันก็จะช่วยทำให้เรานะสามารถจะเล่นเกมนะคะได้มันมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องมีชิปเซตที่ดีด้วยใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามาพร้อมกับชิปเซตนะคะที่เป็น Dimensity 920 5G สามารถใช้งาน 5G นะคะได้ตั้งแต่แกะกล่องออกมาใส่ซิม 5G เนี่ยใช้งานได้เลยนะคะแล้วก็ให้แรมมา12 กิกทุกคนแรม12 กิกยังไม่พอนะคะมี Dynamic RAM มาให้ด้วยนะคะอีก12 กิกเอาว่าสามารถจะใช้งานนะเรื่องของแรมเนี่ยได้มีประสิทธิภาพนะถึง24 กิกเลยทีเดียวนะคะก็ใช้กันเนี่ยสบายๆนะคุณจะเปิดกี่แอปนะคะแล้วก็เป็นแบบแบ็คกราวด์ข้างหลังแล้วเรายังเล่นเกมแบบนี้อยู่เนี่ยก็ทำได้สบายๆง่ายมากๆนะคะแล้วเนี่ยอุ้มก็เล่นมาหลากหลายเกมนะจริงๆเนี่ยช่วงนี้ติดเกมนี้อยู่นะคะเล่นได้ยาวๆเลยอย่างตัวนี้อุ้มปรับนะคะเอฟเฟกต์เนี่ยให้มันแบบสูงที่สุดนะคะแล้วก็คุณภาพกราฟิกเนี่ยให้สูงที่สุดคุณดูฉากนะคะคุณดูการเคลื่อนไหวของตัวละครเนาะเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะเล่นให้ดูนะคะดูดิโอ้โหทำออกมาได้ดีงามมากๆนะคะแล้วก็ให้แบตก้อนใหญ่มาก 5,000 มิลลิแอมป์ทุกคนต้องตกใจแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเครื่องมันบางมากนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้ระบบชาร์จนะที่เป็น67 วัตต์ซูเปอร์วูฟชาร์จมาอีกด้วยนะคะครบถ้วนมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะคือจริงๆเนี่ยคุณสามารถไปเล่นนะคะ RV อะไรพวกนี้ได้สบายๆเลยหรือว่าเกมที่มันเป็นกราฟิกแบบเนี้ยก็เล่นได้ลื่นๆแล้วก็สำคัญเครื่องตัวเครื่องก็ไม่ร้อนนะคะไม่ได้ร้อนมากนะแล้วก็มันก็มีอุ่นๆบ้างนะคะตรงบริเวณชิปเซ็ตเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าจัดการเรื่องแบตแล้วก็ความร้อนได้ดีเวลาไปถ่ายรูปนะคะในที่ outdoor เนี่ยก็ทำได้ดีนะไม่ร้อนนะคะจนรู้สึกว่าแบบคุณยึดใจอะไรแบบนี้เลยเมื่อกี้นะคะเกินเรื่องน้ำหนักไปแล้วใช่ไหมเจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบามากๆแม้จะแบต 5,000 มิลลิแอมป์เองก็ตามนะน้ำหนักนะคะจะอยู่ที่173 กรัมแล้วก็บ
างสุดๆไปเลยบางไปแค่ 7.78 มิลเท่านั้นเองนะทุกคนเวลาที่ถือในมือเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเบามากๆเลยนะคะดีไซน์เนี่ยเขามาพร้อมกับ Hyperspace Design มันเป็นยังไงคุณดูนะคะเวลาที่มันเล่นกับแสงเนอะมันจะมีเป็นแบบปริซึมเนี่ยออกมานะคะไล่จากตัวกล้องเนี่ยแบบนี้เนาะมันก็จะเล่นกับแสงแบบนี้สวยงามดีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีนี้เนี่ยจะติดพวกแบบรอยนิ้วมือเยอะไปนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นแบบเงานั่นเองนะคะแต่ถ้าใครอยากจะได้แบบแมนๆมีอีกสีนึงชื่อว่า Dark Matter นะคะ Dark Matter นี่ก็แบบโอ้โหมาแบบดำขำเลยเนาะแล้วก็เนื้อเนี่ยจะเป็นแบบด้านแบบนี้นะคะก็จะมี2แบบ2อารมณ์เนี่ยให้เลือกกันแต่ทั้งคู่เนี่ยได้แบต 5,000 มิลลิแอมป์เนาะแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องที่ถือว่าเบาสุดๆไปเลยและอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่รู้สึกประทับใจมากๆเป็นเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะทาง Realme เนี่ยดึงเอาสถาปัตยกรรมนะคะ Hyper Shot Imaging ดึงมาจากตัว Realme นะคะ GT Series เนี่ยมาไว้ในตัว Realme 10 Pro Plus 5G เครื่องนี้ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพออกมานะคะโอ้โหมันประมวลผลออกมาได้รวดเร็วทันใจแล้วก็มีความคมชัดนะคะยิ่งเวลาช็อตที่ถ่ายเวลากลางคืนแบบนี้นะเฮ้ยถ่ายออกมาได้สวยนะคุณอัพขึ้นโซเชียลแล้วก็ใช้งานได้เลยตัวนี้นะคะจะมาพร้อมความละเอียดเนี่ยอยู่ที่108 ล้านพิกเซลนะคะเป็น Pro Light Camera แล้วจะมีในตัวเลนส์นะคะที่เป็น8ล้านพิกเซล Ultra Wide นะคะแล้วก็ยังมีตัวที่เป็น Ultra Macro Lens 4 เซนอีกด้วยส่วนกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่16ล้านพิกเซลนั่นเองพามาดูตัวอย่างภาพกันเลยดีกว่าค่ะจริงๆเนี่ยไปถ่ายภาพที่ตรงต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์มาเนาะมีหลายช็อตที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถถ่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอทั้งนะคะภาพบุคคลเองก็ตามนะหรือว่านะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Street Photography Mode นะคะ 3.0 นะแล้วมันก็จะมีเป็นแบบwatermark นะคะเป็นลายน้ำเนี่ยโดยเฉพาะของมันเลยมันจะเป็นแบบนี้เนาะแล้ว Street Mode มันถ่ายออกมาได้โคตรเท่ทุกคนมันจะบอกหมดเลยนะคะว่าแบบตอนนี้เนี่ยถ่ายที่ระยะยังไงนะเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยใส่อย่างอันเนี้ยใส่ฟิลเตอร์ที่เป็น 90 Pop เข้าไปใช่ป่ะมันก็จะขึ้นมาที่ตรงลายน้ำตรงนี้ด้วยนะคะเฮ้ยจะบอกว่าอัพรูปขึ้นไปในโซเชียลคนชอบมากนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ่ายจากมือถือจริงหรอแล้วสำหรับเรื่องของโบเก้นะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับโหมดที่เป็นโบเก้แฟร์พอร์เทรตอีกด้วยทำให้เม็ดโบเก้นะคะมันจะกลมโตแบบนี้และด้วยความที่มันมาพร้อมกับ 9-in-1 นะคะ Pixel Binning เนาะตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถจะใช้งานนะได้เทียบเท่ากับตัวเซนเซอร์นะคะขนาดที่ 1.92 ไมครอนเลยทีเดียวนะเวลาที่เราถ่ายนะในที่แสงน้อยแบบนี้นะคะรูรับแสงเนี่ยก็จะเรียกว่ากว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้รับแสงเข้ามานะคะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความคมชัดทั้งภาพแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ่ายภาพบุคคลในเวลากลางคืนไม่ต้องห่วงเลยคุณดูไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดนะคะดูให้ดูความคมชัดของหน้านะคะสกินโทนไม่ได้มีความรู้สึกว่าน้อยเยอะเนาะหรือว่าทำให้หน้าเนี่ยมันเบลอลงไปนะคะแล้วมันก็ยังอยู่ใน Beauty Mode อยู่นะคะซึ่งถ่ายออกมาเนี่ยถ่ายเองเงี้ยยังสวยเลยนะยังสวยเลยแล้วก็เห็นโบเก้ข้างหลังเนี่ยเต็มแบบนี้นะคะใครที่ชอบในเรื่องโบเก้เนี่ยคุณน้องโอ้โหประทับใจมากแน่นอนโบเก้ขนาดนี้ชอบมากนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเนี่ยโดดออกมาจนเกินไปใช่ไหมอันนี้คือภาพในเวลากลางคืนนะคะแล้วก็ภาพในเวลากลางวันนะคะเดี๋ยวลองเอาให้ดูค่ะดูดิเขาดึงนะคะแสงสีเขียวดึงแสงสีฟ้าออกมาได้สวยงามนะได้สวยงามกว่าแบบที่คิดเอาไว้เยอะมากเลยหรือเป็นระยะ3เท่าเองนะคะก็มีความคมชัดนะแล้วก็ดูดิเขาสามารถดึงนะคะ HDR ตรงนี้ออกมาได้ดีมากนะ AI ฉลาดเลยแล้วก็มีภาพนี้ให้ดูเห็นไหมโอ้โหสีสันเนี่ยออกมาสวยงามถ้าคุณเปิดโหมดสตรีทนะคะแล้วก็ใส่ที่เป็นฟิลเตอร์เข้าไปโบเก้ในเวลากลางวันนะคะทำได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพามาดูนะคะในโหมดกล้องนิดนึงค่ะเราสามารถเลื่อนมานะคะที่โหมด108ล้านตรงนี้แล้วกดถ่ายปึ๊บแล้วกดดูได้เลยจะบอกว่าเขาประมวลผลได้เร็วมากๆนะคะอันนี้ก็เป็นอนุภาพของเทคโนโลยีนะที่เป็น Hyper Shot Imaging Architecture นั่นเองยังไม่พอค่ะถ้าเรากดมอตรงนี้นะมันมีโหมดต่างๆมาให้อีกเพียบนะไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปพอร์เทรตคุณสามารถถ่ายภาพนะคะที่เป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างคมชัดนะคะเท่ากันมี Starry Mode มาให้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ One Take มาให้ด้วยนะก็สามารถถ่ายภาพช็อตเดียวแล้วก็ดูนะคะเป็นหลายๆแบบได้เลยนะในภาพเดียวค่ะแล้วก็โหมดสตรีทนะที่เล่าให้ฟังไปโหมดสตรีทมันจะมีความเก๋นิดนึงไม่รู้ว่าใครเคยใช้หรือเปล่านะคะคุณสามารถกดค้างนะคะที่ตัวชัตเตอร์ตรงนี้แล้วก็เลื่อนได้นะว่าคุณจะต้องการโฟกัสนะคะที่ระยะเท่าไหร่หรือว่าจะซูมนะคะซูมอินซูมเอาเข้าไปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นความเจ๋งดีแล้วก็จะมีเป็นมาร์คไฮไลท์สีเหลืองๆขึ้นมาเห็นปะปึ๊บว่ามันโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพได้เลยหรือจะเลือกระยะได้จากตรงนี้นะคะแล้วก็มีฟิลเตอร์เหมือนที่ผมบอกไปเนาะฟิลเตอร์มีหลากหลายแบบเลยนะคะมีทั้งนี่อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยนะ90 Pop นะคะสตรีทอันนี้ก็ไปเลือกใช้งานกันได้นะคะอันนี้ก็ลองดูตัวอย่างภาพแล้วก็วิดีโอที่ผมถ่ายกันมาละกัน
เดี๋ยวจะลองเดินให้ดูนะคะว่างานวิดีโอเป็นไงบ้างแล้วกล้องหน้านะคะมีกันสั่นด้วยนะเราสามารถเปิดกันสั่นนะคะแล้วก็เดินถึงแบบนี้เลยแต่ถ้า Realme 10 Pro Hard 5G นะคะเกินงบไปนี่จัดตัวนี้เลย Realme 10 Pro 5G นะคะเครื่องนี้ 11,999 บาทใช่ไหมแต่มาพร้อมกับดีไซน์นะคะที่เรียกว่าสมัยนิยมมากๆเลยนะตัวนี้นะคะน้ำหนักจะอยู่ที่190 กรัมนะคะก็จะหนักกว่าตัว Realme 10 Pro Hard 5G อยู่ประมาณ10กว่ากรัมเนาะแต่ที่ผมชอบมากๆเลยคือตัวจอเนี่ยทำมาได้บางจริงๆเป็นครั้งแรกนะคะที่ทาง Realme เนี่ยสามารถทำนะคะขอบจอบาง1มิลให้ดูใกล้บางจนแบบแทบไม่เห็นตรงสีดำๆตรงนี้แล้วนะคะซ้ายขวาเนี่ย1มิลเท่ากันเลยเอาจริงถ้าอนาคตนะ Realme สามารถทำนะคะตรงขอบด้านล่างให้มัน1มิลด้วยแล้วก็หน้าจอเป็นจอตรงแบบนี้ด้วยนะคะจะเลิศหรูอลังการมากๆเลยนะแล้วนี่เขาย้ายนะคะตัวลำโพงเนี่ยที่สำหรับเป็นลำโพงสนทนาเนี่ยไปไว้ตรงขอบด้านบนตรงนี้เลยแล้วก็ต้องเป็นจอเจาะรูแบบนี้นะคะตัวหน้าจอเนี่ยจะมาพร้อมกับขนาด 6.72 นิ้วค่ะพาเนลเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะคะแล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่120 Hz ค่ะ Aspect ratio ตัวนี้จะอยู่ที่240 Hz นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปน้ำหนักอยู่ที่190 กรัมนะสีนี้สวยดีนะเป็น Nebula Blue นะคะแล้วก็ตัวดีไซน์กล้องเนี่ยจะวางมาแบบกลมๆแบบนี้นะคะจริงๆก็คล้ายๆกับตัว Realme 10 Pro Plus 5G พอเราพูดถึงกล้องนะคะดูกล้องกันนิดนึงละกันกล้องตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Pro Light 108 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็จะมีเป็นเลนส์ Portrait นะคะ2 ล้านพิกเซลตัวนี้สามารถจะถ่ายนะคะใช้เทคโนโลยีที่เป็น Hyper Shot รวมทั้งยังมีนะคะ Street Photography Mode นะ 3.0 อีกด้วยเนี่ยมีตัวอย่างภาพนะคะไปถ่ายมานิดหน่อยๆเนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะเฮ้เสียงดังกระหึ่มดีเนาะเจ้าเครื่องนี้นะคะที่ราคานี้เนี่ยให้ลำโพงที่เป็นสเตอริโอมาให้นะคะเป็นคู่เลยนะซ้ายขวาแล้วก็มันมาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็น High Res อีกด้วยนะคะคุณภาพเสียงดีนะแล้วก็ตัวจอถึงจะเป็น Panel IPS LCD คุณก็ยังสามารถจะมองนะคะจากมุมมองต่างๆเนี่ยได้เรียกว่าแสงเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะคะอันนี้ทำมาได้ดีนะแล้วเสียงที่คุณได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็น Ultra Sound Mode ที่ 200% สมมติอุ้มลดมาที่ 100% นะคะเสียงจะประมาณนี้ก็ยังดังอยู่นะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะแล้วเจ้าเครื่องนี้เองเนี่ยจะมาพร้อมกับชิปนะคะที่เป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G อีกด้วย RAM เจ้าเครื่องนี้นะคะจะมาพร้อมกับ RAM อยู่แล้วเนี่ย8 GB แล้วจะมีใน Dynamic RAM นะคะสามารถเพิ่มเติมไปได้อีก8 GB ค่ะ ROM เนี่ยจะอยู่ที่256 GB นะคะแล้วก็สามารถที่จะใส่เนี่ยเมมเพิ่มเติมได้อีก1 TB นั่นเองแล้วเจ้าเครื่องนี้นะคะยังมาพร้อมกับแบตนะขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะส่วนระบบชาร์จนะจะเป็น SuperVOOC นะคะ33 วัตต์เนี่ยมาให้ด้วยชาร์จเร็วเลยทีเดียวงั้นเดี๋ยวมาสรุปนะคะเรื่องราคาแล้วก็การวางจำหน่ายทีนึงแล้วกันเนาะสำหรับ Realme 10 Pro Plus 5G ค่ะเครื่องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM 12 GB นะคะแล้วก็ความจุเนี่ย256 GB ค่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,999 บาทนะขายวันแรกวันที่17 ธันวาคมแล้วก็จะมีนะคะเป็นราคาพิเศษเนี่ยในช่วงนะคะ 12-25 ธันวาคมราคาเนี่ยจะเหลือเพียง 14,999 บาทนะคะ Exclusive ทาง Shopee ที่เดียวเท่านั้นส่วน Realme 10 Pro 5G นะคะเครื่องนี้เนี่ยมากับราคาอยู่ที่ 11,999 บาท RAM 8 GB นะคะ ROM อยู่ที่256 GB ค่ะขายวันแรกวันที่17 ธันวาคมเช่นเดียวกันวางจำหน่ายนะคะผ่านทาง Realme Bank Shop เนาะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเนี่ยจำหน่ายช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee Lazada JD Central นะคะมีด้วยเช่นเดียวกันนะก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงตรงที่เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีราคาพิเศษนะคะที่ Shopee กันด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะก็สามารถเนี่ยไปหาซื้อตามวันและเวลาตามที่อุ้มบอกไปถ้าคุณนะมีงบนะคะไปถึง Realme 10 Pro Plus 5G
5G เครื่องนี้ได้คุณก็จะตอบโจทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเบาบางของตัวเครื่องเนาะการใช้งานจริงการชาร์จที่ไวมากๆนะคะแล้วคุณภาพกล้องที่บอกว่าออกมาเนี่ยตอบโจทย์มากๆจอดีสวยงามสุดๆไปเลยนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะลองใช้นะขอบจอที่บางขนาดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็นะคะตัวเครื่องที่เป็นแบบเหลี่ยมเนาะชอบแบบจอตรงๆนะคะแล้วก็งบเนี่ยประมาณ 11,999 บาทนะคะก็ไม่ได้แพงมากมายเนาะแล้วคุณสามารถที่จะหาซื้อกันได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยสำหรับ Realme 10 Pro Plus 5G และ Realme 10 Pro 5G เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผมขอฝากทั้ง2ตัวไว้เท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าไปแล้วสวัสดีค่ะ